ผมจัดการจ่ายเงินค่าห้องให้มนุษย์ป้าสำเร็จลงได้อย่างทุลักทุเลเพราะป้าแกไม่ค่อยจะสัมผัสกับเรื่องเทคโนโลยีเอาเสียเลยนางยืนยันที่จะรับเป็นเงินสดเท่านั้นผมเลยจำเป็นต้องเดินออกไปกดเงินที่ตู้ ATM หน้าร้านสะดวกซื้อตรงปากซอยมาให้นางผมแน่ใจเป็นอย่างยิ่งว่าสารารูปของผมตอนนี้จะต้องทำให้สาวแคชเชียร์ในร้านคนนั้นที่บังเอิญหันมาเห็นผมยืนอยู่ที่ตู้กดเงินเข้าพอดีจะต้องเกิดอาการผวาแปดตลบกับลุคผู้ชายทรงโจรที่มาปล้นจริงจังของผมเป็นแน่และแท้ทรูด้วยผมเผายุ่งเหยิงรุงรังหนวดเคราไม่ได้โกนมาหลายวันพร้อมเสื้อผ้ายับยู่ยี่พอๆกับใบหน้าในบรรยากาศโพเพลจวนจะมืดแบบนี้แม้ว่าจะมีแสงไฟเริ่มสว่างไสวแต่มันก็ยังคงจะไม่น่าไว้วางใจในความรู้สึกของเธออยู่ดีนั่นแหละไม่แน่นะว่าจะมีกลิ่นตุๆแถมมาด้วยหรือเปล่าโหชีวิตหรือวะเนี่ยเมื่อกดเงินเสร็จผมก็ถือโอกาสแวะเข้าไปซื้อเบียร์กระป๋องมาครึ่งโหลพร้อมกับบุหรี่1 คอตตอและกับแกลมนิดหน่อยจากร้านสะดวกซื้อโดยแกล้งทำเป็นไม่สนใจสายตาหวาดระแวงของบรรดาพนักงานในร้านที่จับจ้องมองมาที่ผมเป็นตาเดียวผมอดขำจนยิ้มออกมาไม่ได้เมื่อเหลือบตามองดูสีหน้าโล่งใจของพวกเขาและเธอขณะที่ผมกำลังเดินออกจากร้านมาว่าทุกอย่างในด่านนี้จะจบลงได้ก็เล่นเอาผมต้องปาดเหงื่อไปหลายยกเลยทีเดียวยังมีสิ่งที่ผมรับรู้อีกอย่างก็คือด้วยระยะทางเพียงแค่นี้ทั้งที่ไม่ได้รีบเร่งเดินหรือวิ่งไปวิ่งมาเสียหน่อยแต่ทำไมมันถึงได้ทำให้ผมรู้สึกเหนื่อยจัดจนออกอาการหอบหายใจรุนแรงได้ขนาดนี้และผมก็เพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่าพักหลังมานี้มักจะมีเสลดเหนียวหนึบติดคออยู่บ่อยๆจนต้องกระแอมรัวๆเพื่อเคลียร์ให้คอโล่งแถมบางครั้งหายใจแล้วมีเสียงวีดดังออกมาจากในลำคออีกด้วยเมื่อกลับมาถึงที่พักผมต้องทนเจอกับพายุลมปากของมนุษย์ป้าเข้าอีกชุดใหญ่เกี่ยวกับเรื่องที่ผมขอผัดผ่อนค่าห้องนางแบบลากยาวนั่นแหละสรุปใจความก็คือด่าล่วงหน้าเอาไว้ก่อนกันผมผัดค่าเช่าในครั้งต่อไปนั่นเองช่างเป็นคนที่มองการไกลจริงๆเลยนะป้าแต่ผมก็สบายอกสบายใจเกินกว่าจะมานั่งถือสาป้าแกและเก็บเอามาใส่ใจนี่ถือเป็นครั้งแรกที่ผมรู้สึกผ่อนคลายโดยไม่ต้องไปนวดอโรมาเทอราพีแต่อย่างใดนับจากวันที่ฝ่ามรสุมชีวิตอันแสนหนักหน่วงมาตลอดครึ่งปีหลังนี้ป่าเข้าไปเกือบจะ5 ทุ่มแล้วผมเลิกเล่นโซเชียลมีเดียซึ่งเป็นความบันเทิงเพียงอย่างเดียวที่ผมมีอยู่ในตอนนี้เพิ่งจะได้มีโอกาสกลับมาเปิดหูเปิดตามองดูเหตุบ้านการเมืองกับชาวบ้านชาวเมืองเขาก็ตอนนี้แหละแต่นอกจากข่าวคราวการเคลมวัฒนธรรมอย่างบ้าคลั่งของชาวข้างบ้านที่3 นาฬิกาแล้วผมก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจอีกแถมพกมาด้วยความกากของเน็ตราคาถูกที่ทำให้ความบันเทิงของผมต้องสะดุดจนดูล้มลุกคลุกคลานครั้งแล้วครั้งเล่าจากการที่หน้าจอเอาแต่หมุนติ้วเพื่อรอโหลดผ่านทำให้ความอดทนมันหดและหมดอารมณ์ไปในที่สุดผมตัดสินใจปัดหน้าจอทิ้งก่อนที่จะหงุดหงิดมากไปกว่านี้จากนั้นก็โยนโทรศัพท์ไปที่ข้างหมอนหนุนที่กำลังเน่าได้ที่แต่ก็ยังคงนั่งอยู่บนขอบเตียงในแสงสีเหลืองสลัวจากโคมไฟตั้งโต๊ะหัวเตียงที่เปิดเอาไว้มือซ้ายถือกระป๋องเบียร์มือขวาคีบุหรี่ที่เพิ่งจุดอัดควันเข้าปอดช้าๆขณะที่เริ่มหวนกลับมาครุ่นคิดทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจู่ๆผมก็ได้งานทำโดยที่ไม่ต้องส่งไปสมัครหรือเรซูเม่หรือแม้แต่สัมภาษณ์งานให้เหนื่อยเมื่อย2 ตุ้งทั้งที่ก่อนหน้านี้ผมเหมือนไอ้บ้าที่ตะบี้ตะบันงมหาเข็มในมหาสมุทรค้นหางานอย่างเอาเป็นเอาตายยังไงก็หาไม่เจออยู่เลยว่าแต่
ตำแหน่งผู้ดูแลความเรียบร้อยในสถานที่นี่มันเป็นยังไงนะทำไมพวกนั้นถึงได้ต้องการคนทำงานมากถึงขนาดกล้าไว้ใจโอนเงินตั้ง30,000 กว่าบาทมาให้ผมก่อนทั้งที่ไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้ากันเลยสักนิดอีกอย่างพวกนั้นไม่แม้แต่จะถามชื่อที่อยู่หรือรายละเอียดเกี่ยวกับตัวผมเลยสักคำไม่คิดบ้างหรือว่าถ้าเกิดผมเชิดเงินหนีไปเดี๋ยวนะผมทำอย่างนั้นไม่ได้อยู่แล้วนี่นาตำรวจสมัยนี้แกะรอยเก่งจะตายไปแค่สืบจากเลขบัญชีธนาคารของผมไม่กี่ชั่วโมงผมก็คงต้องเดินเหงาเข้าฮ่องกงแง่งๆสิแล้วผู้ชายที่รับโทรศัพท์นั่นก็ดูจะมั่นอกมั่นใจเสียเหลือเกินว่ายังไงผมก็ไม่มีทางปฏิเสธงานนี้ได้อย่างกับว่าเขารับรู้ถึงความจนตรอกของผมที่มันกำลังบีบบังคับไล่งับจับไข่ผมอยู่งั้นแหละที่สำคัญตอนนี้ผมก็ได้เริ่มใช้เงินของพวกเขาไปเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดว่าพวกนั้นเปลี่ยนใจเรียกเอาเงินคืนตอนนี้ผมจะทำยังไงดีวะแต่ไม่มีทางเป็นอย่างนั้นแน่เท่าที่ฟังผู้ชายคนนั้นพูดมาพวกเขากำลังต้องการคนทำงานนั่นชนิดเร่งด่วนมากถึงมากที่สุดอย่างแน่นอนผมมั่นใจในเรื่องนี้แล้วที่บอกว่าถ้าผมยังสามารถจะทำงานต่อไปได้นั้นมันหมายความว่าอย่างไรกันแน่หรือมันเป็นงานที่ยากมากเสียจนพวกเขากลัวว่าผมจะถอดใจเพราะไปไม่รอดงั้นหรือจะอะไรยังไงก็ไม่มีการอ้างแย้มคำบ้ายให้ผมได้คิดต่อเลยสักนิดพายเรือในอ่างชัดๆคิดไปคิดมาก็วนกลับมาที่คำถามเดิมอีกจนได้สินะผมถอนใจยาวอัดควันเข้าปอดอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้ายของมวลนี้ก่อนพยายามหาช่องว่างในกองอนุสาวรีย์เพื่อจะยัดก้นบุหรี่เข้าไปและดับมันจนได้สดเบียร์กระป๋องสุดท้ายจนเกลี้ยงก่อนจะโยนมันทิ้งลงพื้นข้างเตียงไม่ได้ดื่มมาซะนานก็ชักจะมึนค่อนไปทางเมามากเสียแล้วสิผมขยับขึ้นเตียงแล้วล้มตัวลงนอนแผ่ตัดสินใจว่าจะเลิกคิดหาเหตุผลในเรื่องที่ไม่มีเหตุผลนี่เสียทีเอาเป็นว่าพรุ่งนี้ผมจะไปตามที่เขานัดก็แล้วกันแต่ตอนนี้ขอนอนก่อนดีกว่าคิดมาถึงตรงนี้ผมก็พลอยหลับแบบปุบปับเหมือนสับสวิตช์ไม่รู้ว่าหลับไปนานแค่ไหนผมสะดุ้งตื่นเพราะเสียงทุบอะไรสักอย่างดังบึ้งใกล้ๆหูผมขยับตัวงัวเงียลุกขึ้นนั่งเบลออยู่ครู่ใหญ่เพราะมึนหัวจากฤทธิ์เบียร์รู้สึกแน่นหน้าอกนิดหน่อยและรับรู้ถึงความเหนียวหนึบของเสลดในลำคอจนต้องกระแอมอยู่ตั้งหลายครั้งกว่าที่เสลดจอมดื้อจะหลุดออกมาเพื่อให้ผมกลืนมันกลับลงไปในท้องและนั่นก็ทำให้คอผมโล่งขึ้นมาได้อีกหน่อยหนึ่งถึงจะแค่ชั่วคราวก็เถอะห้องทั้งห้องมืดสนิทเพราะแสงโคมไฟหัวเตียงถูกปิดไปตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ทั้งที่ผ่านมาผมไม่เคยจะปิดไฟหัวเตียงก่อนนอนเลยแม้แต่จะสักครั้งเหตุเพราะความมืดมักจะทำให้ผมรู้สึกอึดอัดจนนอนไม่หลับอยู่เสมอแล้วนี่มันถูกปิดไปตั้งแต่ตอนไหนกันวะเนี่ยถ้าจะบอกว่าผมละเมอตื่นขึ้นมาปิดเองมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะผมไม่เคยเป็นอะไรแบบนั้นมาก่อนเลยในชีวิตเสียงทุบปึ้งนั่นก็ยังคงดังอยู่ไม่หยุดถึงแม้ว่ามันจะเป็นจังหวะเนิบช้าคล้ายกับว่าคนทุบกำลังอ่อนล้าโรยแรงเต็มทีแต่มันก็ยังดังสะเทือนเข้ามาในอกผมอยู่ดีเหมือนเสียงเบสจากลำโพงคอนเสิร์ตที่ทำให้หัวใจสะท้านเมื่อผมรวบรวมสติกลับคืนมาได้ความขุ่นมัวก็เริ่มปะทุขึ้นในอารมณ์แล้วทวีคูณเพิ่มพูนขึ้นกลายเป็นความโมโหเชี่ยไอ้บ้าที่ไหนมันมาทุบอะไรหาพ่องตอนนี้วะผมพึมพำสะบดพร้อมกับควานมือหาโทรศัพท์จนเจอแล้วกดเปิดดูเวลา 3:33 นาทีผมสายหน้าอย่างไม่อยากจะเชื่อเอี้ยวตัวเพื่อเอื้อมมือไปเพื่อจะเปิดไฟหัวเตียงแต่ผมก็มีอันชะงักค้างเติงเหมือนรูปปั้นในพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไปในบัดดลไม่มีอะไรเลยได้ไงวะโต๊ะหัวเตียงโคมไฟกองหนังสือพิมพ์อัน
นุสาวรีย์ก้นบุหรี่แม้กระทั่งกระป๋องเบียร์บนพื้นห้องที่รกเหมือนจะสร้างชุมชนไว้รอท่าพวกมิกกี้เมาส์ให้พากันย้ายเข้ามาอยู่นั้นตอนนี้มันหายไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้ในแสงสีขาวมัวๆของหน้าจอโทรศัพท์นั้นผมลองควานมือไปรอบๆตัวเท่าที่จะเอื้อมถึงแต่มันก็ไม่มีอะไรเลยนอกจากเตียงนอนกับความมืดทึมทึบที่อยู่รอบตัวผมเท่านั้นนั่นจึงสร้างความตื่นตระหนกให้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและถาโถมเข้าใส่หัวใจผมอย่างรุนแรงผมทะลึ่งพรวดลุกจากเตียงหล่นลานรีบเปิดไฟฉายจากมือถือขึ้นส่องไปรอบตัวหัวใจรัวกระหน่ำเต้นโครมครามแทบจะทะลุออกมานอกอกและเริ่มจะหายใจแรงขึ้นกระชั้นถี่ขึ้นเพราะความตื่นกลัวที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันมันดังชนิดที่ว่าถ้าแข่งกับเสียงทุบนั่นแล้วก็จัดได้ว่าดังสูสีกันเลยทีเดียวประตูหน้าต่างและผนังห้องหายไปหมดทั้ง4ด้านถูกแทนที่ด้วยความมืดมิดเหมือนหลุมดำที่มองไม่เห็นแม้แต่โครงร่างของสิ่งใดๆที่มาพร้อมกับความเงียบจนเกินกว่าคำว่าสงัดไปหลายเบอร์รัศมีแสงสว่างจากไฟฉายกลายเป็นลูกกลมที่ทำจากแสงขนาดพอๆกับลูกฟุตบอลเนื่องจากถูกบีบอัดด้วยความดำมืดหน้าขนลุกนั่นเสียงถูกนั่นก็ยังคงดังต่อเนื่องฝ่าความมืดมาหาผมจากทางด้านหน้านี้เองเป็นจังหวะช้าๆแต่หนักหน่วงเหมือนค้อนที่ตอกย้ำความกลัวให้ฝังลึกลงในจิตใจของผมยิ่งขึ้นผมกลั้นใจก้าวเท้าไปข้างหน้าพยายามยื่นไฟฉายส่องนำไปค้นหาต้นตอของเสียงแต่มันก็ไม่ได้ช่วยให้มองเห็นอะไรได้เลยสักนิดแล้วอีกเสียงที่น่าขนลุกยิ่งกว่าก็แทรกเข้ามามันเป็นเสียงคร่ำครวญของผู้ชายคนหนึ่งที่ฟังดูเหมือนว่าเขากำลังตกอยู่ในความหวาดกลัวเจ็บปวดและทุกข์ทรมานแสนสาหัสแทรกสลับมากับเสียงทุบนั่นจากแว่วๆแผ่วเบาก็ค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆในทุกก้าวที่ผมขยับเท้าเข้าไปหาได้โปรดช่วยผมด้วยเปิดประตูให้ผมทีใครก็ได้เสียงวิงวอนของเขาแหบแห้งอ่อนระโหยสิ้นหวังและหวาดกลัวอย่างเหลือแสนราว4-5 ก้าวต่อมาในที่สุดปลายรัศมีแสงสว่างก็กระทบเข้ากับอะไรบางอย่างที่มองแวบแรกยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่เมื่อเพ่งตามองดีๆผมก็เห็นว่ามันเป็นกรอบสี่เหลี่ยมคล้ายวงกบประตูขนาดใหญ่ตั้งเลื่อนรางอยู่ในความมืดตรงหน้าเสียงทุบและคร่ำครวญดังลอดออกมาจากตรงนั้นอยู่ๆจุดสีแดงเล็กๆก็สว่างขึ้นมาที่ขอบบนของสายตาของผมแล้วค่อยๆขยายรัศมีใหญ่ขึ้นจนกลายเป็นวงแสงสีแดงทึบทึมอยู่เหนือกรอบนั่นมันสว่างพอที่จะเผยให้เห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นผมรู้สึกหนาวสั่นสะท้านเข้าไปถึงตับไตและไข่นุยเมื่อเดินเข้าไปใกล้พอที่จะมองออกว่ามันคือกรอบสี่เหลี่ยมของประตูเหล็กสีแดงคล้ำเก่าคร่ำคร่าหน้าตาคล้ายประตูตู้คอนเทนเนอร์ที่มีสลักขัดเอาไว้แต่ผมคิดว่ามันคงไม่ได้มีความหนามากนักหรอกเพราะไม่เช่นนั้นคนที่อยู่ข้างในคงไม่น่าจะส่งเสียงเล็ดลอดออกมาให้ผมได้ยินดังขนาดนี้เป็นแน่ลมหายใจผมเริ่มติดขัดเพราะสูดอากาศเข้าออกเร็วเกินไปด้วยเหตุที่ความตื่นกลัวไต่ระดับสูงขึ้นเรื่อยๆมีใครอยู่ข้างนอกไหมช่วยผมด้วยเปิดประตูให้ผมทีได้โปรดชายคนนั้นยังคงสะอื้นร่ำไห้วิงวอนด้วยน้ำเสียงที่น่าสงสารทำให้ผมรู้สึกเหมือนกับว่าถูกเจาะจงร้องขอมาโดยตรงราวกับจะรู้ว่ามีคนมายืนอยู่ตรงหน้าประตูแล้วงั้นแหละและผมคิดว่าเสียงของเขาฟังดูคุ้นหูแปลกๆแต่ก็นึกไม่ออกว่าเป็นเสียงใครผมตัดสินใจเอื้อมมือไปตบที่ประตูพร้อมกับร้องถามคุณโอเคไหมเป็นอะไรมากหรือเปล่าผมพูดเสียงดังเกือบจะกลายเป็นตะโกนพลางคลำหาสลักที่ขัดประตูรอเดี๋ยวนะผมจะเปิดอย่าเปิดผมพูดยังไม่ทันจบประโยค
เสียงตวาดอันดุดันและเฉียบขาดก็ดังขึ้นจากทางด้านหลัง ผมสะดุ้งสุดตัวรีบหันตัวขวักกลับไปมองทางต้นเสียงทันที ชายคนนี้โผล่มาจากไหน แล้วเข้ามาในห้องของผมได้ยังไงกันเนี่ย ความตื่นตระหนกอีกระรอกใหญ่โถมเข้าใส่หน้าผม ผมส่องไฟฉายไปข้างหน้าด้วยมือที่สั่นเทาจ้องมองร่างดำทะมึนของชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าด้วยความตื่นผวาสุดขีด และเมื่อผู้ชายคนนั้นก้าวเข้ามาอยู่ในรัศมีสีขาวแคบๆของลูกบอลแสงไฟฉายโทรศัพท์ ผมถึงกับร้องเสียงหลงด้วยความตกใจ เชี่ยผมพงาถอยหลังชนประตูเหล็กจนไฟฉายเกือบจะหลุดมือทำไมใบหน้าของผมถึงไปอยู่บนหน้าของเขาอย่างนั้นล่ะทั้งเสื้อผ้าหน้าผมหนวดคราวทั้งรูปร่างและส่วนสูงสาระรูปเดียวกันกับผมในตอนนี้ไม่มีผิดสาบานได้ว่าตั้งแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ผมก็ไม่เคยมีฝาแฝดมาก่อนในชีวิตเลยนะแล้วนี่เขาเป็นใครทำไมถึงได้มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับถ่ายสำเนาเอกสารไปจากผมอย่างนั้นแต่จะว่าไปแล้วพาสังเกตอย่างละเอียดอีกสักนิดก็จะเห็นว่ายังมีสิ่งหนึ่งที่ต่างไปจากผมจนหน้าขนลุกที่สุดนั่นก็คือดวงตาคู่นั้นมันมีพื้นที่ตาขาวมากกว่าปกติในขณะที่ตาดำของมันหรือเขาเป็นเพียงจุดสีดำเล็กๆเท่าหัวเข็มหมุดเท่านั้นทำเอาขนทุกเส้นที่มีอยู่ในร่างกายของผมพากันลุกกรูเกลียวขึ้นพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายมันผมเขาจะอะไรก็ช่างมันเถอะแต่ที่แน่ๆตอนนี้ชายคนนั้นขยับเหมือนลอยตัวเข้ามายืนอยู่ตรงหน้าผมจนเป้าแทบจะเบียดกันอยู่แล้วก่อนจะยื่นหน้าเข้ามาหาหน้าผมอย่างช้าๆจนปลายจมูกแทบจะชนกันจุดดำเล็กๆในดวงตานั่นจับจ้องที่ตาของผมไม่กระพริบเลยแม้สักครั้งเดียวน ายต้องไม่เปิดประตู เขาพูดช้าๆเนิบเน้นทีละคำราวกับต้องการจะฝังถ้อยคำเหล่านั้นให้ลึกลงไปใต้จิตสำนึกของผมตลอดกาลแล้วรูดำบนตาขาวนั้นก็ขยายวงรัศมีกว้างขึ้นอย่างรวดเร็วจนพื้นที่ตาขาวหายวับไปกลายเป็นความดำมืดที่ผวยพุ่งออกมาพร้อมกับความเหน็บหนาวโถมเข้าทิ่มแทงเนื้อหนังของผมทะลุทะลวงเข้าไปถึงไข่กระดูกก่อนจะเข้าครอบนำสติสัมปชัญญะของผมอย่างรวดเร็ว ได้โปรดเปิดประตูให้ผมที เสียงวิงวอนนั่นแว่วมาเข้าหูจากที่ไกลแสนไกลแล้วทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวผมก็ดับวูบลง